สวัสดีค่ะวันนี้ป้าลองมาแล้วนะคะวันนี้ป้าก็จะมาปลูกมะละกอกับพริกให้อยู่ด้วยกันในล้อรถวงนี้นะคะป้ามีล้อรถอยู่ล้อหนึ่งแต่อยากจะดูแลพริกกับมะละกอด้วยกันป้าก็เลยจะนำมะละกอกับพริกนะคะมาปลูกด้วยกันอยู่ในวงล้อนี้ในวงล้อนี้ก่อนแรกเลยตอนแรกเลยป้าก็เอาขี้วัวมาลงไว้ก่อนนะคะเอามาหมักไว้ก่อนสักระยะหนึ่งป้าก็เอาดินหมักมานี่ดินหมักของป้า เอามาลงไว้แล้วกระป๋องหนึ่งนะคะแล้วก็จะนำมาปลูกตอนนี้ป้าก็ลงไว้แล้วด้วยนะคะนี่ลงไว้แล้วด้วยเสร็จแล้วป้าก็จะนำมะละกอนี่นะคะลงปลูกเลยนะคะตอนนี้มะละกอก็ใส่กระถางไว้ที่บ้านค่ะอนุบาลใส่กระถางไว้ที่บ้านแล้วป้าก็จะนำมาปลูกในนี้ โอ้ดูสิคะนี่รากเยอะเลยปลูกลงไปอย่างนี้เลยค่ะในวงบ่อเสร็จแล้วป้าก็เอาดินลงไปเทเลยดินที่ป้าหมักไว้ที่บ้านปลูกเอาไว้ทานถ้าปลูกเอาไว้ทานสักอยากดูแลดีๆแล้วก็ปลูกสักหนึ่งต้นข้างๆบ้าน นะคะขอโทษค่ะเสียงไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่เสร็จแล้วสำหรับการปลูกมะละกอนะคะปลูกง่ายๆแบบนี้เลยแล้วก็มีพริกจะปลูกใต้ต้นมะละกอค่ะให้เขาอยู่ด้วยกันเวลาเรารดน้ำเราจะได้รดน้ำแบบด้วยกันไปเลยนี่ค่ะพริกป้าก็อนุบาลไว้นี่ก่อนปลูกพริกนะคะเด็ดยอดออกซะหน่อยเนาะนับจากข้างล่างไปเอาใบล่างออกแล้วก็เอายอดออกนะคะนับไปจากข้างล่างไปสัก4ใบล่างนะคะแล้วก็เอาไว้แบบนี้ค่ะป้าเด็ดออกแล้วก็ประมาณนี้นะคะสำหรับพริกเนาะปลูกข้างๆกันไปเลยนี่อันนี้ดินหมักเสร็จแล้วทีนี้ป้าก็จะเอาดินที่ป้าทำหมักโดยที่ยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้ผสมแบบเปลือกไข่ยังไม่ได้ผสมปูนขาวนะคะป้าก็จะมาเททับข้างบนเททับข้างบนแบบนี้เลยโอ้ยมีน้องไส้เดือนด้วยเห็นไหมเวลาเราหมักดินเองจะเจอน้องไส้เดือนแบบนี้ค่ะ เขามาช่วยเราพรวนดินนะคะน้องไส้เดือนนี่ก็น้องด้วงช่วยเราพรวนดินเหมือนกันเสร็จแล้วนะคะกดยอดมะละกอตัดออกไปเลยค่ะสำหรับป้าป้าจะตัดออกประมาณนี้นะใบตัดตั้งล่างออกไปเลยเพื่อลดการคายน้ำนะคะมะละกอจะได้แตกไวนะคะมะละกอเป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากๆไม่เป็นภาระให้ต้นด้วยเอาไว้สัก3ใบก็พอนะข้างบนสามใบสี่ใบก็ได้ค่ะป้าจะเอาไว้สี่ใบเนาะสำหรับต้นนี้เป็นต้นเป็นเพื่อนกันนะคะแต่เขาโตไม่พร้อมกันตัดยอดออกไปเหมือนกันค่ะให้เขาแตกใหม่แล้วเราก็พอแตกถ้าเขาแตกเยอะเราก็เอาไว้เฉพาะ3ก้านก็พอต่อหนึ่งต้นนะคะอ้าวป้ายังไม่ได้เอาน้ำมาน้ำในตรงนี้เดี๋ยวน้ำสักแป๊บหนึ่งค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่มาแล้วมาเอาน้ำตักน้ำมาแล้วด้วยนะคะพอเรารดน้ำเสร็จล้างรอรดตัวข้างหน้าจะได้ดูสวยงามถ้าเรากลัวมะละกอล้มเดี๋ยวเราก็ไปหาหลักมาปักให้เขาได้นะคะให้ไผ่ส่วนเรามีแล้วก็ปักให้เขาได้เพียงเท่านี้ง่ายไหมคะเดี๋ยวน้ำเขาก็ซึมลงไปแล้วก็เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะคะนี่ค่ะอยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
รงนี้เดี๋ยวน้ำก็ซึมลงไปนี่คือเราปลูกในสวนนะคะแต่ว่าเตรียมรั้วมาแบบนี้น้ำระบายยากเราก็ลงไปเลยเห็นไหมคะระบายแล้วปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะปลูกง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็ได้กินค่ะดูแลเขาใกล้ชิดเดี๋ยวเราก็ได้กินนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่คอยสนับสนุนป้ารองแล้วก็คอยให้กำลังใจป้ารองเสมอมาขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ